อยากจะเอาตัวหนังสือไปวิ่งหลังตัวเราแอป CapCut ทำได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้อยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำตัวหนังสือวิ่งข้างหลังตัวเราให้มันซ้อนอยู่ข้างหลังนะครับไม่ได้ทับอยู่ข้างหน้านะครับทำง่ายๆกับแอป CapCut เลยนะครับส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูในคลิปเลยครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก่อนจะตัดต่อเดี๋ยวไปดูลักษณะการถ่ายคลิปก่อนนะครับคลิปผมก็จะถ่ายจากข้างล่างนะครับค่อยขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะครับย้ำว่าอันนี้คือวิดีโอนะครับถ่ายแบบสั้นๆก็ได้นะครับหรือใครจะมีท่าเท่ๆก็สามารถถ่ายได้เลยครับเมื่อพร้อมแล้วไปที่แอป CapCut เพื่อตัดต่อกันเลยครับเปิดไปที่แอป CapCut นะครับไปสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกคลิปที่เราถ่ายมาเลยนะครับเพิ่มโปรเจกต์มาครับจะได้คลิปลักษณะแบบนี้นะครับขั้นตอนที่1เราจะตัดพื้นหลังออกก่อนนะครับทำให้มันเป็นเหมือนกับว่าฉากเขียวนั่นเองนะครับวิธีการง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆแตะที่คลิปนะครับเลื่อนไปหาคำว่าลบพื้นหลังนะครับกดไปเลยครับก็จะถูกลบพื้นหลังไปทันทีนะครับสำหรับเครื่องเพื่อนๆอาจจะประมวลผลตั้งแต่1จนถึง100นะครับรอจนเสร็จก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ไปแตะพื้นที่ว่าง1ครั้งนะครับแล้วก็เลื่อนข้างล่างนะครับไปหาคำว่า Canvas เลือกคำว่าสีนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับเขียวลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับเมื่อเราทำฉากเขียวอันที่1เสร็จแล้วเราก็ Export ออกไปนะครับ Export ตรงนี้นะครับผมเลือกเป็น 1080 กับ 30เนาะจะได้เร็วขึ้นนะครับกด Export ออกไปเลยครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรากดเสร็จสิ้นนะครับจากนั้นไปทำคลิปที่2กันครับโดยไปที่เพิ่มโปรเจกต์นะครับเราไปเลือกคลิปเดิมครับเสร็จแล้วกดเพิ่มมาครับในคลิปนี้เราจะทำตัวหนังสือวิ่งทับตัวเราไปเลยนะครับวิธีการก็คือไปที่คำสั่งข้อความนะครับเพิ่มข้อความจากนั้นพิมพ์ข้อความที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับสมมุติผมเอาเป็นชื่อช่องแล้วกันเนาะจากนั้นเราก็มาเลือกที่สไตล์จะเอาสไตล์ไหนนะครับลักษณะข้อความจะเอาแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับผมเอาเป็นตัวนี้ละกันฟาคอนนะครับกดเข้าไปเลยเนาะแบบนี้นะครับแล้วก็มาเลือกสีที่เพื่อนๆชอบนะครับชอบสีอะไรก็เลือกไปเลยสมมติเป็นสีประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็ไปใส่ภาพเคลื่อนไหวให้ตัวหนังสือนะครับลักษณะการเข้าผมจะเอาแบบนี้รึงนะครับให้มันช้าๆหน่อยแล้วกันแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับข้อความอยากจะให้แสดงตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดของคลิปเราก็ดึงออกนะครับดึงไปจนสุดคลิปของเราเลยนะครับจากนั้นเราก็มากำหนดการเคลื่อนไหวให้กับตัวหนังสือกันครับโดยไปใช้คำสั่ง keyframe นะครับเลื่อนมาตำแหน่งแรกกดที่ข้อความบวก keyframe 1ครั้งนะครับแล้วเราก็ไปบวก keyframe ตอนสุดท้ายอีก1ครั้งตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็มากำหนดที่เริ่มต้นจะให้เริ่มต้นจากตรงไหนนะครับผมอาจจะเริ่มต้นจากตรงนี้ดึงลงมาดึงใหญ่เลยนะครับเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วสิ้นสุดก็ให้ขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันอยู่กลางๆนะครับลองดูนะครับกดเพลย์ครับขึ้นไปนะครับก็ค่อยๆลอยขึ้นตัวเราไปนะครับจากนั้นเราก็ Export คลิปออกไปเลยนะครับเลือกเหมือนเดิมครับ1080 กับ 30เนาะเสร็จแล้วก็ Export ออกไปเลยครับแล้วก็กดเสร็จสิ้นครับเท่ากับว่าเราจะต้องทำคลิปแล้วก็ Export ออกไป2ครั้งและครั้งสุดท้ายคือผลงานสมบูรณ์นั่นเองนะครับจากนั้นเรามารวมคลิปกันครับวิธีการรวมก็เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือกคลิปที่เป็นฉากเขียวก่อนนะครับแล้วก็ไปเลือกคลิปที่มีตัวหนังสือนะครับกดเข้าไปแล้วก็กดเพิ่มนะครับทำไมถึงไม่เลือกแล้วก็เพิ่มโอเวอร์เลย์เดี๋ยวจะมาบอกวิธีนี้มันง่ายนะครับไม่ต้องขยายให้เพื่อนๆไปแตะคำว่าโอเวอร์เลย์นะครับแล้วคลิกที่คลิปแรกที่เป็นฉากเขียวเลื่อนไปหาคำว่าโอเวอร์เลย์ที่เป็นลูกศรไขว้แบบนี้
เห็นไหมครับสังเกตว่าฉากเขียวนะครับจะมาอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนั่นก็หมายความว่าอัตราส่วนของคลิปข้างในกับข้างหน้าจะเท่ากันพอดีนะครับมันก็ไม่ต้องปรับหรือว่าย่อขยายนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองเอาไปทำนะครับจากนั้นเราก็ไปกำหนดโครมาคีนะครับเลื่อนไปหาคำว่าโครมาคีนะครับเพื่อนๆเลือกที่เป็นสีเขียวนะครับสีเขียวแบบนี้แล้วก็ไปเพิ่มความเข้มนิดนึงปรับความเข้มนิดนึงพอนะครับลองเลื่อนดูครับพอให้ตัวหนังสือมันอยู่ข้างหลังตัวเรานั่นเองนะครับลองเลื่อนดูครับมันก็อยู่หลังเราเรียบร้อยแล้วเนาะประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกดที่พื้นที่ว่าง1ครั้งนะครับดูผลงานเราครับฟึบไหลผ่านตัวเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับคลิปของเรานะครับผมจะยกตัวอย่างการใส่เอฟเฟกต์นิดหนึ่งนะครับเลื่อนมาข้างหน้าสุดเลยนะครับไปที่คำว่าเอฟเฟกต์ตัวใหม่นะครับเป็นเปลวไฟสีสันตัวนี้นะครับหรือเพื่อนๆจะไปใส่ตรงธรรมชาตินะครับสมมติว่าเราอยากจะให้ประมาณว่ามันเหมือนกับหิมะตกนะครับกดไปที่หิมะตกนะครับก็จะเป็นหิมะตกลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องแล้วเราก็ดึงเอฟเฟกต์ครับไปให้สุดคลิปของเรานะครับสังเกตว่ามันจะแบบกึกแบบบอกให้เรารู้ว่ามันสุดคลิปเราแล้วนะประมาณนี้นะครับลองดูนะครับเป็นเหมือนกับหิมะตกแล้วมีข้อความขึ้นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการ Export ไปนะครับซึ่งในทุกคลิปที่ผมจะแนะนำนะครับตรงนี้นะครับสามารถเลือกความละเอียดแล้วก็อัตราเฟรมเรทได้นะครับในตัวอย่างนี้ขออนุญาตใช้เป็น 1080 กับ 30 เหมือนเดิมเนาะเสร็จแล้วก็กด Export ไปได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดูตัวอย่างผลงานเราดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการให้ตัวหนังสือวิ่งอยู่ข้างหลังตัวเรานะครับทำง่ายใช่ไหมล่ะลองเอาไปเล่นดูนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอนะครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ